สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเปิดประตูรถยนต์นะครับแต่เปิดไม่ได้นะครับกดปุ่มรีโมทรถยนต์อันล็อกก็มีไฟขึ้นนะครับมีไฟขึ้นที่รีโมทนะครับแต่ปลดล็อกประตูไม่ได้นะครับปกติเวลาผมเปิดรถผมจะเปิดโดยใช้รีโมทเปิดนะครับต้องบอกก่อนว่าผมไปต่างจังหวัด20กว่าวันนะครับรถคันนี้ก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับไม่ได้สตาร์ทนะครับเดี๋ยวผมจะแกะฐานรีโมทมาวัดแรงดันดูนะครับว่าแรงดันอยู่ในระดับที่ปกติหรือเปล่านะครับกดที่ปุ่มก็มีไฟนะครับก็หาที่แงะก่อนนะครับนี่ครับแงะตรงตูดนี่นะครับจะเป็นช่องใหญ่ที่สุดนะครับที่สามารถเริ่มต้นแงะจากจุดนี้นะครับในการแงะก็ไม่แนะนำให้ใช้สกรูไลปักแบนที่เป็นเหล็กแงะนะครับเพราะว่าจะทำให้รีโมทเป็นรอยได้นะครับเหล็กกระแทกกับพลาสติกเนี่ยพลาสติกย่อมบินอยู่แล้วครับเหล็กไม่บินครับพลาสติกจะบินแทนนะครับควรจะใช้อะไรเป็นแบรนด์ที่เป็นพลาสติกแงะนะครับผมก็ใช้ซิมนะครับซิมมาแงะนะครับเพราะว่าซิมเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกเจอกับพลาสติกก็ไม่น่าจะบินนะครับเสียบเข้าไปนะครับตรงรูนะครับแล้วก็บิดซิมนิดนึงครับให้รีโมทเนี่ยอ้าออกนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่ไปตามร่องของรีโมทนะครับไล่รีดไปให้รอบเลยนะครับถ้าใช้ซิมหรือที่เป็นพลาสติกเนี่ยมันจะไม่เป็นรอยครับหรือถ้าเป็นรอยก็เป็นรอยน้อยมากครับดีกว่าใช้สกรูไลปักแบนที่เป็นเหล็กแงะนะครับนี่ครับพอแงะออกมาก็เป็นลักษณะนี้นะครับเจอถ่านเลยครับจากนั้นก็เอาถ่านออกมานะครับถ่าน2ก้อนเลยนะครับเนี่ย2ก้อนละ3โวลต์ก็6โวลต์ครับรีโมทรถยนต์คันนี้ใช้แรงดัน6โวลต์เลยนะครับถ่าน2ก้อนเมื่อต่ออนุกรมกันจะเพิ่มแรงดันนะครับแต่กระแสเท่าเดิมแต่ถ้าถ่าน2ก้อนต่อขนานกันจะเพิ่มกระแสนะครับแรงดันเท่าเดิมนะครับถ่าน2ก้อนนี้วางซ้อนทับกันนะครับก็เป็นการต่อแบบอนุกรมนะครับจะทำให้เพิ่มแรงดันเป็น2เท่านะครับ3โวลต์บวก3โวลต์ก็เป็น6โวลต์ครับก็เดี๋ยววัดแรงดันดูนะครับว่า2ก้อนเนี่ยแรงดันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับจับประกบกันนะครับแล้วก็ใช้สายดำจิ้มที่ขั้วลบสายแดงจิ้มที่ขั้วบวกนะครับก็จะได้ 6.4 โวลต์เลยนะครับเนี่ย 6.4 โวลต์ก็แสดงว่าฐานไม่น่าจะมีปัญหานะครับแรงดันสูงขนาดนี้จากนั้นก็ใส่ฐานเข้าไปในรีโมทนะครับเข้าไปในรีโมทแล้วก็ประกอบเหมือนเดิมนะครับก็เวลาใส่ก็ประกอบให้ตรงๆนะครับแล้วก็ใช้มือบีบเข้าหากันนะครับเหมือนบีบแฮมเบอร์เกอร์ครับแต่อย่าเอาเข้าปากนะครับรีโมทกินไม่ได้นะครับประกบให้ตรงๆก่อนนะครับจับบีบมันจะดังแก๊กแป๊กก็ใช้ได้ครับถ้าวางไม่ตรงมันก็จะไม่บีบไม่ลงนะครับวางตรงก็จะเข้าง่ายได้แล้วครับก็เอากุญแจรีโมทมาที่รถนะครับก็ลองเปิดปลดล็อกอีกทีก็เปิดไม่ได้นะครับปลดล็อกไม่ได้ก็คงต้องใช้กุญแจเนี่ยครับไขไปที่ประตูเลยครับใช้กุญแจไขไปเลยนะครับตอนนี้ก็เปิดเข้ามาในรถได้นั่นแหละครับจากนั้นก็เสียบกุญแจเข้าไปสตาร์ทรถไม่ได้นะครับแสดงว่าแบตเตอรี่หมดครับตอนนี้ผมเข้ามาในรถโดยที่ไม่ได้ปลดสัญญาณกันขโมยนะครับนั่นแสดงว่าตอนนี้ถ้ามีแบตเตอรี่อยู่รถต้องร้องแล้วแต่ตอนนี้แบตเตอรี่หมดนะครับมันก็เลยไม่ร้องครับจากนั้นก็มาเอาแบตเตอรี่ออกจากรถนะครับเพื่อไปชาร์จในการถอดขั้วแบตเตอรี่ก็ควรถอดที่ขั้วลบออกก่อนนะครับแล้วค่อยตามด้วยขั้วบวกนะครับที่แนะนำไม่ให้ถอดขั้วบวกของแบตเตอรี่ออกก่อนก็เพราะว่าในระหว่างที่เราขันประแจขั้วบวกแล้วประแจไปสัมผัสกับขั้วลบของแบตเตอรี่มันก็จะทำให้แบตเตอรี่เกิดการช็อตกันนะครับแล้วก็อาจจะทำให้แบตเตอรี่เสียหายได้รวมถึงวงจรอุปกรณ์ภายในรถนะครับก็อาจจะเสียหายได้ครับนี่ครับก็ถอดฝาครอบเพนพลาสติกขั้วบวกออกนะครับแล้วก็ขันขั้วบวกออกมานะครับอีกในกรณีหนึ่งในกรณีที่เราถอดขั้วบวกออกก่อนแล้วเราเอาขั้วบวกเนี่ยไปโดนเข้ากับตัวถังหรือขั้วลบของแบตเตอรี่ก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับอุปกรณ์ภายในรถได้นะครับเพราะว่าอุปกรณ์ภายในรถจะมีชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่าคาปาซิเตอร์หรือ C นะครับที่อาจจะมีประจุไฟฟ้าค้างอยู่ถ้าเกิดเราเอาไปสัมผัสกันระหว่างขั้วบวกและขั้วลบของวงจรก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายของอุปกรณ์ได้ครับจากนั้นก็ถอดก้านเหล็กที่ล็อกแบตเตอรี่ไว้ออกนะครับก็มีน็อต2ตัวนะครับ
เมื่อถอดน็อตทั้ง2ตัวออกแล้วนะครับก็ดึงก้านเหล็กออกมานะครับแล้วก็ยกแบตเตอรี่ไปเช็คน้ำกันก่อนนะครับก็เปิดฝาเติมน้ำกันเช็คน้ำกันดูนะครับว่าพร่องไหมครับถ้าพร่องก็เติมลงไปให้เต็มนะครับก็มีทั้งหมด6ช่องก็เปิดทั้งหมด6ช่องเลยนะครับเช็คทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ลูกนี้เก่ามากแล้วครับก็ต้องเช็คเป็นประจำนะครับถ้าแบตเตอรี่ใหม่ก็นานๆเช็คทีก็ได้ครับแต่แบตเตอรี่ลูกนี้ของผมจะ5 ปีแล้วครับใช้คุ้มมากครับเมื่อเช็คและเติมน้ำกลั่นครบทั้ง6ช่องแล้วนะครับก็เอาไปชาร์จแบตนะครับก็จะชาร์จแบตเข้ากับเครื่องชาร์จตัวนี้นะครับก็เสียบสายแดงเข้าที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่ก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยสายสีดำนะครับเข้าที่ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับในการเสียบสายก็ไม่จำเป็นต้องเสียบสายไหนก่อนนะครับก็เอาตามสะดวกครับไม่มีผลอะไรครับเครื่องชาร์จตัวนี้ก็เป็นเครื่องชาร์จเล็กๆนะครับที่สามารถปรับระดับกระแสการชาร์จได้นะครับก็เสียบปลั๊กนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์ด้านข้างเครื่องชาร์จนะครับตอนนี้ที่ช่องแสดงผลก็บอกว่าตอนนี้อะไรครับเนี่ยครับกำลังชาร์จอยู่นะครับชาร์จและกำลังเริ่มชาร์จแล้วก็ผมก็จะปรับเคอร์เรนต์นะครับตรงนี้นะครับเป็นช่องปรับเคอร์เรนต์ปรับกระแสนะครับก็เลือกปรับไปที่ต่ำที่สุดนะครับ2 แอมป์นะครับเครื่องชาร์จตัวนี้ชาร์จสูงสุดได้10 แอมป์นะครับน่าจะเป็น2 แอมป์4 แอมป์6 แอมป์แล้วก็10 แอมป์ครับก็ผมเลือกชาร์จระดับกระแสที่ต่ำสุดนะครับ2 แอมป์เพื่อถนอมแบตนะครับยิ่งชาร์จใช้กระแสไฟที่ต่ำที่ในการชาร์จเท่าไหร่ก็จะยิ่งถนอมแบตมากขึ้นเท่านั้นนะครับแต่ก็ใช้เวลาในการชาร์จนานหน่อยครับอันนี้ก็เป็นปุ่มปรับเลือกดูนะครับว่าอันนี้ก็เป็นชาร์จที่ 2.36 แอมป์ตอนนี้ก็แบตเตอรี่อยู่ในระดับ 36% นะครับก็อันนี้ก็เป็นเวลานะครับชาร์จมาเริ่มชาร์จมา1 นาทีแล้วอันนี้ก็เป็นองศาของเครื่องชาร์จแบตอันนี้ผมก็ชาร์จเกือบ8 ชั่วโมงนะครับเนี่ยก็ได้ประมาณ 73% นะครับก็เพียงพอต่อการที่จะสตาร์ทรถติดแล้วจากนั้นก็ปิดสวิตช์ที่ด้านข้างของเครื่องชาร์จนะครับแล้วก็ดึงปลั๊กออกนะครับแล้วก็ดึงสายที่คีบขั้วแบตออกนะครับทั้งสายดำและสายแดงดึงออกนะครับจากนั้นก็ยกแบตเตอรี่มาที่ห้องเครื่องรถยนต์นะครับก็วางให้ตรงกับตำแหน่งเดิมนะครับอย่าวางกลับด้านนะครับถ้ากลับด้านปุ๊บเนี่ยเราก็จะเสียบสายแดงไปที่ขั้วลบของแบตเตอรี่แล้วก็เสียบสายดำไปที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็จะทำให้อุปกรณ์ภายในรถเนี่ยเสียหายได้นะครับก็วางให้ถูกต้องนะครับจากนั้นก็ใส่ขายึดแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวยึดไม่ให้แบตเตอรี่ขยับนะครับก็ใส่ให้เหมือนเดิมนะครับหลังจากขันน็อตยึดจนแน่นแล้วนะครับก็เอาสายสีแดงนะครับใส่ไปที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่ก่อนนะครับอย่าใส่ขั้วลบก่อนนะครับต้องใส่สายสีแดงเข้าที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่ก่อนนะครับแล้วก็ขันน็อตยึดให้แน่นเลยนะครับให้ตึงมือพอนะครับถ้าผมใส่สายดำเข้าไปที่ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับรถก็จะร้องนะครับก็เดี๋ยวลองดูนะครับเพราะว่าตอนที่ผมไขรถเข้ามาแล้วเปิดประตูเข้าไปในรถนะครับไม่ได้เปิดโดยปลดสัญญาณการขโมยออกนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้สัญญาณการขโมยเขากำลังทำงานอยู่นะครับกำลังรอแบตเตอรี่อยู่นะครับตอนนี้ก็เหมือนเปิดสวิตช์ออนไซเรนอยู่นะครับถ้าป้อนแรงจ่ายไปนะครับผ่านสวิตช์ก็จะรถก็จะดังทันทีเลยนะครับใส่ขั้วบวกเสร็จแล้วก็มาใส่ขั้วลบนะครับใส่ขั้วลบแบตเตอรี่นะครับใส่ไปเลยนะครับรถก็ร้องแล้วนะครับผมก็ต้องรีบวิ่งมาเสียบกุญแจนะครับแล้วก็บิดสวิตช์ไปที่ออนนะครับเพื่อให้สัญญาณการขโมยดับนะครับจากนั้นก็มาขันน็อตที่ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับขันให้แน่นนะครับแล้วก็ไปเปิดประตูรถนะครับลองสตาร์ทรถดูนะครับตอนนี้สัญญาณไฟ Security ของ Toyota ก็ยังกระพริบทีๆอยู่นะครับก็เสียบกุญแจไปที่รถนะครับแล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับจุดประสงค์คือสตาร์ทเครื่องให้รถติดครับก็สตาร์ทเครื่องติดแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคใช้ได้แล้วนะครับสรุปก็คือแบตเตอรี่หมดนะครับก็เอาแบตเตอรี่ไปชาร์จแล้วก็กลับมาใช้ได้แล้วนะครับตอนนี้สัญญาณไฟระบบ Security ก็กระพริบปกติแล้วนะครับไม่กระพริบถี่แล้วนะครับหลังจากสตาร์ทรถติดแล้วนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ